มแมว3 ตัวขึ้นต้นไม้นี่โอ้ยอยู่บนต้นไม้มาอยู่ทำไมก็ไม่รู้นี่ก็สีทองนี่ลงมาขึ้นไปเที่ยวทำอะไรลงมาแมวโอ้ยแมวขึ้นต้นไม้โอ้ยลงแล้วครับแมวตกกันทีนี้โอ้ยรอดไปรอดไปงานนี้แมวตก จะเป็นแมวตกหรือแมวล่วงนี่แม่เขาคือตัวนี้นี่แม่เขานี่แม่แมวอันนี้ลูกแมวโอ้มาเที่ยวหรือมาหาหนูนี่ก็อีกตัวโอ้นี่แม่ลูก 3 ตัวลูก3 ตัวแมวมีลูก3 ตัว